มีคือที่ในกลุ่มตั้งเป็นร้านที่จงอวยพรให้ส่งพาลงเตือนเป็นดวงใจของอากาศเราช่วยนำไปบ้านของนายเลิศเขียนที่เลยครับว่าผืนนี้เป็นผ้าห่มพระธาตุที่ทางวัดจะได้นำผ้าห่มพระธาตุให้ทุกรายชื่อจะเป็นแนบสีด้านต้นคนทุกสายบุญสายศรัทธาที่เดินทางเข้ามาเป็นบุญกุศลร่วมกันตรงด้านในก็ยังว่างเหลือตอนไหนมาถวายสมทบกันซื้อถวายวัดพระธาตุพนมพร้อมเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันโดยทุกท่านทุกคนที่มาแล้วลงชื่อลงนามสกุลเสร็จสับเรียบร้อยขีดเส้นตีกรอบไปแล้วก็มารับได้สายสิญจนตามนี้เด้อนำกลับบ้านของพ่อแม่ลูกหลานเป็นได้มงคลที่ทางวัดพระธาตุพนมเอาสิ่งที่ประชาชนไว้ตรงนั้นแล้วก็เลยสร้างให้เก็บไว้เราไม่ได้ที่จิตจะถูกสวัสดิ์พันตาเราทำบุญไว้ได้ทุกเย็นทำทุกคิดเป็นสุขทุกคืนวันบุญที่จะมีตัวเรา